ขอเป็นตัวแทนโรงเรียนหนองกาพิทยาคมขอบคุณนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกหนูปรบมือให้ที่พยารักษ์หน่อยจ้าสีเขียว